จียงซินไปเจียงซินไปไอ้ยาสายตาไม่ดีหูก็ไม่ดีเหรอมาโดยไม่ได้รับเชิญเจ้าช่างคุ้นเคยซะจริงนะเจ้าอยู่บ้านทำไมไม่เปิดประตูล่ะไม่เปิดประตูเจ้าก็เข้ามาแล้วไอ้ยาทำของอร่อยอยู่เหรอทำอาหารเป็นด้วยมีคนบอกว่าคืนนี้จะเลี้ยงข้าวข้าแต่อาหารไม่ถูกปากข้าก็เลยกลับบ้านมาทำเองใครจะเลี้ยงข้าวเจ้ากันสีหน้าไม่ดีเลยให้ข้าเดานะคงไม่ใช่ซางเปียหลีหรอกนะทะเลาะกันเหรอไม่ได้ตีกันใครมาห้ามล่ะเจียเย่ข้าคิดว่าซางเปียหลีคนนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับกุ๋ยเฉาจากความรู้สึกที่ข้ามีต่อเจียเยคนที่ยึดถือคุณธรรมขนาดนี้จะขายกุ๋ยเฉาได้ยังไงเจ้าพูดไปก็โน้มน้าวข้าไม่ได้ไม่มีหลักฐานสักหน่อยข้าไม่ใช่คนของสำนักมือปราบสักหน่อยข้าจะมีหลักฐานได้ยังไงข้าทำอะไรก็อาศัยสัญชาตญาณสัญชาตญาณแม่นมากเลยแน่นอนสิอย่างเช่นสัญชาตญาณของข้าบอกว่าน้องสาวเจ้าพุ่งเป้ามาที่เจ้าเกลียดเจ้าและข้าก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยบอกความจริงก็แล้วกันน้องสาวเจ้าบอกแม่เจ้าว่าเจ้าเคยแต่งงานที่เหอหมานและยังกล่อมแม่เจ้าให้ข้าไปสืบเรื่องที่เจ้าแต่งงานด้วยเจ้าว่าข้าจะสืบยังไงข้าต้องบอกว่าท่านอ๋องหญิงข้าขอโทษด้วยคนผู้นั้นคือข้าเองพวกเราไม่มีอะไรทั้งนั้นพวกเราแต่งงานกันปลอมๆหรือต้องบอกว่าข้าเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งของเจ้าหลอกใช้ข้าหรือจะให้บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนข้าเป็นคนช่วยเจ้าสืบคดีถ้าพูดแบบนี้เจ้าว่านางจะเชื่อไหมสรุปแล้วในเมื่อท่านแม่ของข้าได้ไหว้วานให้เจ้าไปสืบนั่นก็เป็นเรื่องของเจ้าแล้วเจ้านี่นะจะเป็นเรื่องของข้าได้ยังไงมากินข้าวไม่ได้กินอาหารที่บ้านมานานแล้วข้าหมายความว่าข้าไม่ได้กินอาหารที่แม่ข้าทำมาตั้งนานแล้วข้าก็ไม่ได้ทำอาหารให้ครอบครัวนานแล้วเมื่อก่อนข้าทำอาหารให้ท่านพ่อกินตลอดพ่อเจ้าเหรอเจ้าเคยบอกว่าเจ้าเป็นเด็กกำพร้าเขาเป็นเด็กกำพร้าทอดทิ้งข้าเป็นความเสียหายของพวกเขาข้ามีชีวิตอย่างดีอีกอย่างเจ้าดูสิข้าอยู่ที่เหอหมานเกือบจะตายอยู่แล้วตามหลักแล้วข้าควรเกลียดเจ้าสุดท้ายพวกเราก็ยังนั่งด้วยกันกินข้าวคุยกันได้ดีเจ้าจะบ่นไม่จบไม่สิ้นใช่หรือไม่ใช่แล้วข้าเป็นคนจิตใจคับแคบข้าจะบ่นไปตลอดชีวิตเลยพูดตามตรงนะหากให้โอกาสข้าอีกครั้งข้าจะไม่ทำเช่นนี้แน่นอนไม่ทำจริงๆมาเจ้าคงไม่ได้อยากขอโทษข้าหรอกนะเจ้าอยากขอโทษข้าครั้งก่อนเจ้าขอบคุณข้าแล้วได้ยังคีบอาหารให้ข้าอีกเห็นได้ชัดว่าเจ้าอยากขอโทษคิดไม่ถึงเลยหัวหน้ามือปราบเจียงผู้ยิ่งใหญ่ก็ขอโทษเป็นด้วยโตแล้วจริงๆนะเจ้ารีบกินเถอะเดี๋ยวอาหารเย็นซะก่อนเจ้าบอกมาก่อนเรื่องนี้กลับไปข้าจะรายงานแม่เจ้ายังไงนั่นเป็นเรื่องระหว่างพวกเจ้า
ข้าไม่ยุ่งด้วย มันจะเป็นเรื่องระหว่างเราได้ยังไง นั่นแม่เจ้าไม่ใช่เหรอ อีกอย่างเจ้าไม่ได้แต่งงานเหรอ ยุ่งด้วยไม่ได้หรอก ข้าไม่สน เจ้าต้องยุ่ง เจ้าคิดตอนนี้เลย พอข้ากินเสร็จแล้วเจ้าต้องบอกมา ซดน้ำแกงสักชาม เฮ้ยรั่วเชียนนี่ ตื่นตูมจริงๆ ข้านึกว่าข้ามีฤดูซะอีก คิดไม่ถึงว่าจะแค่เปื้อนคราบน้ำมัน เมื่อครู่เจ้ากลัวมากเลย ก็ต้องกลัวสิ ทุกครั้งไม่รู้ว่าจะกลายเป็นใคร บางครั้งก็เป็นคนแก่ บางครั้งก็เป็นเด็ก บางครั้งเป็นผู้ชาย บางครั้งเป็นผู้หญิง จะไม่กลัวได้เหรอ ข้าคิดไม่ถึง ว่าเจ้าจะยอมรับกับข้าด้วยตัวเอง ข้าเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าข้าจะขอความช่วยเหลือจากเจ้า เหมือนว่าตั้งแต่รู้จักเจ้า ทุกครั้งที่ข้ากลัวและหลบไปซ่อน เจ้าจะหาเจอทุกครั้ง เจ้ายังพูดอีกว่า ไม่ว่าข้าจะเปลี่ยนไปยังไง เจ้าก็จำได้ ใช่แล้ว โกหก แต่ข้ากลับเชื่อเจ้า อาจจะเป็นเพราะเจ้าไม่ดูหน้าละมั้ง แต่ว่าก็แปลกมาก บางครั้งข้าก็กลัวว่าเจ้าจะเปิดโปงข้า บางครั้งก็อยากให้เจ้าเปิดโปงข้า เพราะเหตุใด ที่จริงข้าอยากให้คนมองเห็นข้ามาก อาจจะเป็นเพราะโดดเดี่ยวแล้วมั้ง โดดเดี่ยวเหรอ นี่ข้าเผยความลับกับเจ้าหมดแล้ว เมื่อไหร่เจ้าจะพูดความจริงกับข้า นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าแล้วนะ พวกเราเปิดเผยความลับต่อกัน เจ้าถึงจะปกป้องข้าปกป้องเจ้าได้ เจ้าปกป้องข้าได้ด้วยเหรอ ดูสิเจ้าเปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว ทุกครั้งที่ได้คำตอบที่ตัวเองต้องการ ก็ปิดหัวใจตัวเองเลย เจ้าบอกข้าได้ไหม ว่าเจ้าเจอเหตุการณ์เช่นไรกันแน่ ถึงได้กลายเป็นแบบนี้ เรื่องนี้ต้องใช้เวลาเล่านะข้ามาเมืองหลวงตามหาพี่ชายก็เพื่อหาคำตอบนี่แหละ ถ้าอย่างนั้น พี่ชายคนนั้นของเจ้า เขาก็แปลงร่างได้ด้วยเหรอ ก็อาจจะนะ บางทีเขาอาจเป็นแบบเดียวกับข้าอีกคนบนโลกใบนี้ หากเป็นเช่นนี้ เจ้าเคยคิดหรือไม่ ถึงเจ้าจะควบคุมการเปลี่ยนร่างของตัวเองไม่ได้ แต่เขาอาจทำได้ หมายความว่ายังไง เจ้าลองคิดดูนะ เจ้ามาเมืองหลวงตั้งนาน แต่กลับหาเขาไม่เจอเลย เป็นไปได้หรือไม่ว่า เขากำลังใช้การเปลี่ยนร่าง จงใจหลบหน้าเจ้า ทำไมเขาต้องหลบหน้าข้าด้วย เขาไม่รู้ว่าข้ากำลังตามหา นี่ก็คือกุญแจสำคัญ เจ้าตามหาเขามาตลอดทำไมเขาไม่มาหาเจ้าล่ะ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ตามหา เขาอาจจะตามหาข้าอยู่ บางทีเขาอาจตามหานานแล้วแต่ยังหาไม่เจอล่ะ เจ้าพูดเรื่องพวกนี้หมายความว่าไง คนเราเปลี่ยนกันได้ อีกอย่างพวกเจ้าสองคนก็ไม่ได้เจอกันมาหลายปี บางทีอาจไม่ใช่คนบนเรือลำเดียวกันตั้งนานแล้ว เจ้าไม่ควรใช้แค่ความทรงจำช่วงหนึ่งไปตัดสินคน ยิ่งไม่ควรมีความคาดหวังลมๆแรงๆกับคนที่ไม่ได้เจอมานาน เจ้าไปเลยนะ เจ้าไปเลย อย่านั้นซิง ข้าไม่อยากพูดกับเจ้าแล้ว ก็ได้ข้ายอมรับข้าเป็นโรคลืมใบหน้า เพราะข้าเห็นใบหน้าคนไม่ชัดและต้องอาศัยการระวังและการคาดเดามาแยกแยะจิตใจ มีเพียงเช่นนี้ถึงจะปกป้องตัวเองได้ เมื่อครู่เจ้าบอกว่าเจ้าจะรู้สึกโดดเดี่ยวข้าเข้าใจดีว่าเป็นเช่นไร ดังนั้นข้าเลยอยากปกป้องเจ้า พ
แต่เรื่องพวกนี้ไม่ได้มีไว้ใช้กับเจ้า แต่ใช้กับพวกคนที่อาจจะทำร้ายเจ้า เจ้าเข้าใจไหม ข้าเหนื่อยแล้ว เจ้ากลับไปเถอะ ไม่อยากพูดกับเจ้าแล้ว เท่าแกรัวเชียนเข้าไปส่งของก่อนนะ ใช่เหรอใช่เหรอเจ้าอย่าหลงทางอีกนะ เขาไม่หลงหรอก ในที่สุดก็กลับไปกินของอร่อยได้แล้ว เลือกดูก่อนนะจ๊ะตาจ้าผ้าไหม หมองไปเลยหมองไปเลย เลือกดีให้ดูก่อนได้นะ แกขึ้นเลยดิ หยุด นางเองเหรอ ทางนี้จ้าทางนี้เชิญจ้าเชิญ ผู้บัญชาการสร้างท่านว่าเส้นทางในเมืองหลวงทำไมถึงหายากเช่นนี้เขาหลงทางทุกครั้งเลย เมืองหลวงมี3 วัง 9 ถนน 2 ตลาด100 ตรอก หลงทางก็เป็นเรื่องปกติ จริงสิผู้บัญชาการสร้าง แผ่นไม้เถามู่3 ชิ้นนั้นคิดหรือยังว่าจะใช้ยังไง นี่เจ้าจริงจังเหรอ ก็จริงจังมากนะ หาคู่มั่นเจอหรือยัง ถ้าท่านไม่พูดก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนี้หัวเสี่ยงหลงยุ่งมากเขาไม่มีเวลาว่างเลย อีกอย่างเขาก็ไม่รู้ว่าควรจะไปหาเขาที่ไหนนะ รีบหาเถอะ เอาแต่อยู่ที่ฮวาเสียงหลงก็ไม่ใช่วิธีที่ดี ทำไมอยู่หัวเสี่ยงหลงตลอดไปไม่ได้ล่ะ เพราะว่าเจ้าไม่ควรเปลี่ยนเป้าหมาย เจ้ามาเมืองหลวงเพื่อตามหาคน ไม่ได้มาเป็นลูกจ้างคนอื่น สรุปแล้ว อยู่ที่ฮวาเสียงหลงตลอดไปไม่ใช่แผนการที่ยั่งยืน ทำไมถึงไม่ใช่แผนการที่ยั่งยืน เพราะว่าเจ้าต้องแต่งงานไง ถ้าแต่งงานแล้วก็สามารถอยู่ที่หัวเสี่ยงหลงได้นี่ แล้วถ้าว่าที่สามีของเจ้าไม่เห็นด้วยล่ะ เช่นนั้นเขาก็ไม่แต่ง ถ้าจะอยู่กับเท่าแก่ตลอดไป เท่าแก่เหรอเหยียนหนานซิงสำหรับเจ้าแล้วสำคัญขนาดนี้เลยอะ ผู้บัญชาการสร้างถ้ามีครอบครัวหรือเปล่า ครอบครัวเหรอ ถึงยังไงเขาก็ไม่มีครอบครัวแล้วเท่าแก่คือครอบครัวของข้า อีกอย่างข้าอยู่กับเท่าแก่มีความสุขมาก เอ๊ะ ผู้บัญชาการสร้างก็ถึงแล้ว ขอบคุณท่านมากนะ เอาไปสิ ถ้าหลงทางอีกก็ไปหาองครักษ์จินอูซะ พวกเขาจะไปส่งเจ้า ได้เขารู้แล้วก็ไปก่อนนะ อืม ผู้บัญชาการสร้าง อย่าลืมแผ่นไม้เถามู่3 ชิ้น คิดออกแล้วอย่าลืมบอกข้าล่ะ เท่าแก่เขารู้สึกแปลกมากเลยทำไมท่านต้องถามลูกค้าว่าท่านหนาวหรือไม่ จะคิดค้นยาใหม่อะไรที่ใช้รักษาหวัดเหรอ ต่อไปเจ้าโตแล้วอยากมาหาข้าก็พูดว่าหนาวหรือเปล่า เอาเสื้อข้าไปใส่สิข้าก็จะรู้ว่าเป็นเจ้า เท่าแก่เท่าแก่ เขาถามท่านอยู่นะ ท่านหนาวหรือไม่หมายความว่ายังไง อ๋อท่านหนาวหรือไม่ เป็นสัญญาณลับของข้ากับพี่ชาย มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ ไส้เดี๋ยวอ๋องหญิง เรียกข้าเข้าจวนไปปรนนิบัติ ใบโฆษณาเหล่านี้จะไปแจกแทนข้าที อย่าลืมไปที่อย่างโรงเตี้ยม โรงละคร โรงน้ำชา สถานที่ที่มีคนเยอะๆ แล้วก็โรงฝึกยุทธด้วย โรงฝึกยุทธมีผู้ชาย ไม่แน่พี่ชายอาจจะอยู่ที่นั่น โรงฝึกยุทธนะ อย่าลืมล่ะ อ๋อ ได้เช่นนั้นก็จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
อย่าลืมไปโรงฝึกยุทธนะ ได้ หลิงหลงสุยจิง ใต้เมาหวนเพ่ย แต่เท้าก ลับมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ข้าน้อยนำข่าวดีแล้วข่าวร้ายกลับมา แต่เท้าอยากฟังอันไหนก่อน ข่าวร้าย แม่ทัพนานหนีไปทาง6 แคว้นทางใต้ ยังไม่รู้แน่ชัดว่าแคว้นไหน หลังจากถูเหมือนตายกงเย่กับม่อฉีก็กลับมามีอำนาจอีกครั้ง เมืองเขอหมานไร้คนดูแลชาวบ้านเดือดร้อน เป็นเช่นนี้แล้ว ยังจะมีข่าวดีอะไรอีก ปัญหาที่เฟิงขายตัวไปไม่ใช่ไม่กำชับอะไรไว้เลย เขาส่งสหายเก่าไปปกป้องพ่อแม่ แล้วยังแยกย้ายบ่าวกับนักรบในเรือนด้วย ดูเหมือนเตรียมการไว้นานแล้ว แต่เท้าถ้าว่าหนานจี้เฟิงคาดการไว้แล้วว่าจะมีปัญหาเหตุใดถึงไม่บอกใต้เท้าให้ทราบก่อนล่วงหน้า เกรงว่าจะบอกไม่ได้นะสิ ผู้บงการอยู่เมืองหลวงคำพูดและจดหมายของเขาเข้าเมืองหลวงไม่ได้ อ๋อมีเรื่องหนึ่งที่ลืมไป มีคนสืบเรื่องการแต่งงานของท่านที่เขอหมาน และยังวาดภาพเหมือนกับแม่นางเหยียนส่งกลับเมืองหลวงมาด้วยแต่เท้าวางใจได้ข้าได้แอบเปลี่ยนรูปไปแล้ว ท่านว่าใครจะทำเรื่องเช่นนี้ เจ้าเด็กนี่ ไม่จบไม่สิ้นจริง ท่านอ๋องเสด็จ ท่านพ่อ ท่านมาได้ยังไง รีบเอาชามกับตะเกียบมาเร็ว ไม่ต้อง โมโหจนอิ่มแล้ว คนโง่เง่าที่ไหน มาทำให้พ่อข้าโกรธได้เนี่ย เอียงจืออี วันนี้เขาจะบอกเจ้าให้ชัดเจนเลยนะ ผู้สืบทอดจวนเย่เจียงอ๋อง ไม่เพียงแค่ภายนอกแส่เจียง แต่ในใจก็ต้องแส่เจียงด้วย มีเช่นนั้น จะมีแต่นำภัยมาสู่ตระกูล ท่านพ่อ แต่ซินไปเขา ถ้าไม่มีหลานชายก็ได้ข้าปลูกฝังหลานสาวก็พอแล้ว แต่จะว่าไปหากว่าได้หลานสาวของข้าก็ไม่ได้ดังใจเช่นกันข้ายอมเลือกใครสักคนในตระกูลมาแทน ครอบครัวของสหายเผยสงบสุข ข้างกายก็มีบุตรสาว3 คนคอยปรนนิบัติ แต่จากที่ข้าดู ยังขาดไปอยู่อย่างหนึ่งนะ ขาดอะไรเหรอ ขาดลูกชาย ข้าขาดเหรอ ข้าสิ ลูกสาวทั้ง3ในจวนยังไม่ออกเรือนข้าขอบังอาจมาสู่ขอ ให้สินไป ท่านอ๋องหญิง ลูกชายลูกสาวครบถ้วนเป็นเรื่องดีมาก แต่ว่าข้ามีลูกสาว3 คนก็พอใจมากแล้ว ดูพูดเขาสิ สตรีถึงวัยออกเรือนแล้ว ถ้ารั้งเอาไว้ก็จะมีแต่ปัญหา ให้คนหนุ่มสาว2 คนเจอกันสักครั้ง ไม่แน่อาจจะถูกใจกันก็ได้ สหายเผย ครอบครัวข้าเปิดเผยจริงใจ ไม่ถือสาที่ซินไปจะแต่งเข้านะ ท่านอ๋องหญิง เรื่องนี้ไม่จำเป็นหรอก ซินไป เขาทำงานตำแหน่งนี้ อาจล่วงเกินผู้อื่นไปบ้าง บวกกับคนนอกยุยง รอยร้าวระหว่างซินไปกับท่านตาก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆข้าอยากขอให้สหายเผยช่วยปกป้องซินไป เรื่องนี้ขอให้ท่านอ๋องหญิงวางใจเถอะข้าจะปกป้องสินไปแน่ แต่ว่าพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องแต่งงานเพราะเรื่องนี้หรอกนะ มีเพียงเป็นครอบครัวที่แท้จริงข้าถึงจะวางใจได้ แต่
แต่ว่า สหายเผย ก็ได้ ก็ได้ ฉะนั้นก็ทำตามที่ท่านอ๋องหญิงพูด เยาๆลูกสาวคนที่3ของข้านิสัยเปิดเผย อีกอย่างเท่าที่ข้ารู้ ก่อนหน้านี้นางกสินไปก็เคยมีวาสนาได้พบ แต่พวกเราต้องตกลงกันก่อนนะ เพียงแค่ให้คนหนุ่มสาว2 คนได้เจอกันอีกครั้ง ถ้าพวกเขา2 คนไม่ถูกตาต้องใจ พวกเราที่เป็นผู้ใหญ่ ก็ไม่ต้องฝืนใจเขานะ แน่นอนอยู่แล้ว นานซิง นางคิดจะทำอะไรอีก ซินไปก็อายุไม่น้อยแล้ว ข้าอยากจัดงานแต่งให้เขา อ๋อ เหมือนว่าข้าจะไม่รู้จักสตรีคนอื่นแล้ว ใครให้เจ้าแนะนำสตรีกัน ข้าได้เลือกเอาไว้แล้วล่ะ ลูกสาวคนที่3ของเสนาบดีเผย ไม่เลวใช่ไหม อ๋อ เหมาะสมเท่าเทียม ข้าจะเตรียมเงินส่วนแบ่งให้พร้อม ไม่ได้ให้เจ้าออกเงิน ข้าจะให้เจ้าหาเงิน ข้าอยากให้เจ้าเป็นแม่สื่อ รอให้เรื่องสำเร็จแล้ว ข้าจะให้เงินแม่สื่อก้อนใหญ่กับเจ้า รับรองว่าต้องพอใจแน่ ให้ข้าเป็นแม่สื่อ เจ้าคิดดูสิ นิสัยของซินไป เขาจะยอมไปดูตัวแต่โดยดีงั้นเหรอ ไม่หรอก ใช่ ดังนั้นข้าจึงมอบซินไปให้เจ้าไง ทำไมล่ะ พวกเจ้าเป็นสหายร่วมเป็นร่วมตายกันมาจะต้องมีวิธีให้เขาไปแน่นอน แต่ว่าข้า อีก นะ อย่าง ข้า เจ้ามองตาข้า เรา2 คนเป็นเหมือนพี่น้องกัน ซินไปก็คือหลานชายของเจ้า หลานชายเหรอ เด็กคนนี้ตั้งแต่เล็กจนโต ก็ไม่เคยได้ยินว่าเขาเคยชอบใคร นอกจากภรรยาเก่าที่อธิบายไม่ชัดเจน แต่ว่าต่อให้เขาลืมคนผู้นั้นไม่ได้ นั่นก็เป็นเรื่องในอดีต เจ้าว่าหากจะมีหลานชายเช่นนี้เจ้าจะร้อนใจหรือไม่ล่ะ ร้อนใจสิ เช่นนั้น เจ้าจะทน เห็นหลานชายของเจ้า เป็นม่ายไปตลอดชีวิตเหรอ หรือว่าเจ้าทนเห็นหลานชายเจ้า อยู่อย่างไม่เป็นฝั่งเป็นฝาได้เหรอ